วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับชาแนลเบิร์นแม่กองนะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตการทำปลาทูชุบแป้งทอดเกล็ดขนมปังนะครับซึ่ง EP นี้เป็น EP แรกที่ผมได้เริ่มทำคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบส่วนผสมในเครื่องปรุงกันเลยนะครับวัตถุดิบก็คือปลาทูสดที่เรานำมาแล่ไว้แล้วส่วนผสมของเราก็จะมีไข่ไก่ 1-2 ใบเกล็ดขนมปังตามด้วยแป้งสาลีเครื่องปรุงเราก็จะมีผงปรุงรส1 ช้อนชาเกลือ1 ช้อนชาและผักชีตำรากผักไทย ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะมีผงปรุงรส1 ช้อนชาเกลือ1 ช้อนชาและพริกไทยขาวตำกับรากผักชีต่อไปเราก็จะมาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มสำเร็จรูปแตงกวาซอยถั่วลิสงบดและที่สำคัญเราจะขาดไม่ได้คือน้ำมันสำหรับทอดเราใช้น้ำมันปาล์มแล้วก็มาดูวิธีทำกันเลยนำปลาทูสดที่แล่ไว้เอามาหมักกับเครื่องปรุงคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนำมาหมักไว้15 นาทีพอเราหมักปลาทูเสร็จแล้วเราก็นำปลาทูมาชุบกับแป้งสาลีแล้วก็ตามด้วยไข่ตามด้วยเกล็ดขนมปังพอเราชุบปลาทูเสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอจนน้ำมันร้อนจนได้ที่หลังจากนั้นเราก็นำปลาทูใส่กระทะลงไปโดยใช้ไฟอ่อนๆพอทอดจนตัวปลาเหลืองแล้วเราก็นำปลามาไว้ที่กระชอนเพื่อให้เสด็จน้ำมันจากนั้นก็นำปลาทูชุบแป้งทอดเกล็ดขนมปังมาจัดใส่จานพร้อมกับน้ำจิ้มที่เราได้เตรียมไว้ได้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ